คนที่รอคอยโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำก่อนหน้านี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยประกาศว่าเดี๋ยววันที่1 ตุลาคมเนี่ยจะมีการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ400 บาททั่วประเทศแต่ว่าก่อนหน้านี้ต้องมีการพูดคุยไตรภาคีก่อนนะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของข้อกฎหมายด้วยขณะที่คุณราเมศ รัตนชเวงค่ะโฆษกพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็กังวลใจถึงเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องของนโยบายค่าจ้างหรือว่าค่าแรงขั้นต่ำ400 บาทที่จะมีการประกาศแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยว่าทั่วประเทศผลบังคับใช้คือ1 ตุลาคมถ้าไปดูรายละเอียดเนี่ยจริงๆแล้วมันมีรายละเอียดซ่อนอยู่เยอะมากทั้งเรื่องของการประชุมของไตรภาคีไปดูเรื่องของดัชนีค่าครองชีพมาตรฐานค่าครองชีพต่างๆอัตราเงินเฟ้อต้นทุนการผลิตราคาสินค้าบริการความสามารถของธุรกิจต่างๆหลังจากนี้ไปเนี่ยมันต้องมีทบทวนเรื่องนี้ถึงจะเข้าสู่การพิจารณาขึ้นค่าแรงขั้นต่ำคุณราเมศมองว่ามันต้องเป็นไปตามกระบวนการนี้คือตามข้อกฎหมายพรรคการเมืองรัฐบาลต้องพิจารณาตามข้อกฎหมายจะพิจารณาตามอำเภอใจก็ไม่ได้คือการประกาศไปก่อนล่วงหน้าเนี่ยวันนี้ต้องยอมรับว่าประชาชนเกิดความสับสนแล้วกลายเป็นว่าสิ่งที่น่าห่วงที่สุดเลยคือรัฐบาลเนี่ยบริหารราชการโดยไม่สนใจหลักเกณฑ์กฎหมายเพราะพอประกาศล่วงหน้าแต่มันยังไม่ผ่านขั้นตอนตามกฎหมายแบบนี้ประชาชนเกิดการคาดหวังเกิดการรอคอยและก็จะเกิดการสับสนว่าสุดท้ายแล้ว1 ตุลาคมฉันที่เป็นคนใช้แรงงานจะได้ค่าแรงขั้นต่ำ400 บาทใช่ไหมถ้าไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายมันก็จะเป็นคนละทางกันกับที่มีการพูดคุยกับไตรภาคีเมื่อถึงตรงนั้นถ้ามันเป็นไปไม่ได้ใครจะรับผิดชอบคุณราเมศบอกว่ารัฐบาลเนี่ยอย่าไปโยนบาปให้คนอื่นอย่าทำการเมืองแบบตัวเองเอาแต่ได้ต้องคิดให้ละเอียดรอบคอบก่อนคิดให้ครบก่อนแล้วก็ต้องมีการพูดคุยกันให้ครบก่อนทุกอย่างเนี่ยมันต้องสอดคล้องกันทั้งกฎหมายทั้งเรื่องของตลาดแรงงานด้วยเข้าใจนะเข้าใจทั้งฝ่ายนายจ้างฝ่ายลูกจ้างแต่สุดท้ายแล้วมันต้องจบตรงกลางให้ได้ครับทีนี้พอพูดถึงเรื่องของค่าแรง400 บาทเนี่ยครับคุณผู้ชมครับล่าสุดนั้นคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะกำกับดูแลกระทรวงแรงงานก็กล่าวถึงกรณีที่ภาคเอกชนเนี่ยออกมาคัดค้านการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ400 บาททั่วประเทศในวันที่1 ตุลาคมเนี่ยบอกว่าการพิจารณาเรื่องค่าแรงเนี่ยเป็นเรื่องของคณะกรรมการไตรภาคีที่จะประชุมร่วมกันปีหนึ่งเนี่ยหลายครั้งพร้อมย้ำบอกว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ยเป็นนโยบายของรัฐบาลซึ่งไม่ใช่นโยบายของพรรคภูมิใจไทยเพียงอย่างเดียวครับตัวที่สำคัญที่สุดคือไตรภาคีนายจ้างรัฐลูกจ้างมีตัวแทนของไตรภาคีอยู่ในนั้นนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันครับถ้ามติของไตรภาคีออกมาเป็นยังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้นถามว่ารัฐบาลมีนโยบายที่จะให้ขึ้นค่าแรงใช่ไหมครับเป็นทั้งนโยบายฟิกมาว่าจะต้องขึ้นเท่าไหร่400 บาทต่อวันแล้วก็เป็นขั้นบันไดขึ้นไปจนถึงเท่าไหร่นะกี่ร้อยก็ไม่รู้ในระยะเวลากี่ปีใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลรัฐมนตรีแรงงานประกาศเองไม่ได้ก็ต้องไปพูดคุยกันไตรภาคีซึ่งอาจจะมีปลัดกระทรวงแรงงานท่านก็ต้องมอบนโยบายตรงนี้ให้ปลัดไปปลัดก็ต้องไปหาเหตุผลที่จะซัพพอร์ตสนับสนุนว่าโอเคนโยบายรัฐบาลเป็นอย่างนี้ทำยังไงจะให้ไตรภาคีเห็นชอบด้วยแต่ถ้าไตรภาคีไม่เห็นชอบด้วยก็เป็นเรื่องของมติของไตรภาคีแต่เราก็ต้องทำเต็มที่ที่จะสนองนโยบายของรัฐบาลเห็นวันที่1ที่ผ่านมามีการประกาศ1 ตุลาทั่วประเทศนี่มันยังอันนี้เราพูดถึงทั่วประเทศ400เนี่ยนะครับมันมีการประชุมเบื้องต้นไตรภาคีมาเรียบร้อยแล้วแต่ปีนึงเขาต้องประชุมอีกหลายครั้งใช่ไหมครับอันนี้มันก็ออกมาเป็นเรื่องของว่าส่วนใหญ่ก็เป็นฝั่งลูกจ้างก็อยากขึ้นฝั่งนายจ้างก็ยังอยากจะคงไว้นะครับฝั่งรัฐก็รับนโยบายรัฐบาลมาเราไม่อยากให้มีการโหวตหรอกเราก็ก่อนประชุมแบบนี้ทุกครั้งมันก็จะต้องมีการหารือกันให้ถ้าเป็นไปได้ก็หารือกันให้เห็นข้อสรุปก่อนที่จะประชุมจะได้เข้าไปมันจะได้ไม่มีการถกเถียงกันตอนนี้ก็คือสิ่งที่รัฐบาลทำแต่ว่าเรื่องของขึ้นค่าแรงตั้งแต่1 ตุลาคมเป็นต้นไปตรงนี้มันก็ถือว่ามีการเห็นชอบในระดับหนึ่งมาจากไตรภาคีแล้วครับแต่มันจะไม่ได้มีปัญหาเกิดขึ้นก็ผมถามรัฐมนตรีพิพัฒน์ทุกครั้งท่านก็บอกว่ามันมีปัญหามันการชี้แจงอะไรมันท
ผ่านกระบวนการขั้นตอนนั้นไปแล้วมันก็ไม่ควรจะมีปัญหาอะไรต่อไปคุณอนุทินก็บอกว่าเรื่องของการขึ้นค่าแรงนั้นเนี่ยมันจะมีคณะกรรมการไตรภาคี3ฝ่ายรับทราบนโยบายของรัฐบาลแล้วก็จะต้องไปดำเนินการนะครับการขึ้นเนี่ย400 บาทเนี่ยบอกว่าตอนนี้เนี่ยในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยประกาศเพียงอย่างเดียวไม่ได้หรอกมันจะต้องไปหารือกันก่อนนะไปพูดกันก่อนไปคุยกันก่อนนะครับซึ่งก็บอกว่าในส่วนของกระทรวงเนี่ยแทบทำอะไรไม่ได้เลยครับ นะฮะส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่คุณอนุทินก็ดูเหมือนว่าจะอีหลักอีเหลือกระอักกระอ่วนเพราะว่าเป็นนโยบายที่ออกมาจากปากนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเองคือการจะเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดในบัญชียาเสพติดอีกครั้งหนึ่งคุณอนุทินวันนี้ก็ต้องให้สัมภาษณ์จากภูเก็ตเลยนะครับบอกว่าเรื่องของการเอากัญชากลับมาเป็นยาเสพติดแล้วเดี๋ยวกลุ่มที่เขาสนับสนุนที่เคยเห็นด้วยกับคุณอนุทินตอนสมัยเลือกตั้งครั้งนี้แล้วเขาจะไปเรียกร้องทั้งในสภาและจะไปร้องต่อทำเนียบรัฐบาลจะมีปัญหาหรือเปล่ากับกลุ่มนี้ไปฟังดูครับคุณอนุทินว่าอย่างไรไม่มีหรอกครับเรื่องนี้มันเรื่องผมคิดว่ากลุ่มนี้เนี่ยเขาก็พยายามที่จะรักษาประโยชน์ของมวลชนในภาคของเขานะครับเพราะว่าคนเหล่านี้ก็ลงทุนในธุรกิจกัญชาไปมากพอสมควรนะครับธุรกิจต่างๆก็กำลังดำเนินไปได้ดีถ้ามีการเปลี่ยนแปลงในเชิงนโยบายเขาก็คงต้องขอโอกาสที่จะมาชี้แจงให้ทางฝ่ายผู้ที่กำกับนโยบายได้รับทราบนะครับว่าควรจะมีข้อมูลอะไรประกอบการตัดสินใจบ้างผมถือว่านะจุดนี้ก็ยังเป็นเรื่องปกติมันต้องมีกลุ่มที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยอยู่แล้วนะครับอย่างกลุ่มที่เห็นด้วยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่พวกนี้ตั้งแต่ผมสัมผัสสมัยอยู่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในสมัยรัฐบาลที่แล้วเนี่ยพวกนี้เขามีข้อมูลเขาทำการศึกษามามากเลยและเขาก็ยังไปรวมกลุ่มกับพวกวิสาหกิจชุมชนเอาชาวบ้านเอาหมู่บ้านเอาหน่วยงานต่างๆมาร่วมกันพัฒนาพืชกัญชาให้มันเป็นสินค้าที่หรือผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐานซึ่งตรงนี้มันลงทุนเยอะนะครับเพราะว่าสมัยที่ผมจำตัวเลขจากอย.เราได้มีคนมาขอเป็นแสนรายเลยแล้วเราก็ถ้าเราจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเราก็ต้องคำนึงถึงประโยชน์ของทุกฝ่ายด้วยความขัดแย้งมันไม่ควรจะมีเพราะว่านโยบายกัญชาก็ถือว่าอยู่ในนโยบายที่รัฐบาลได้แถลงต่อรัฐสภาไปเมื่อตอนรับตำแหน่งใหม่ๆมันก็เขียนชัดเจนอยู่ว่าเน้นใช้ประโยชน์ทางการแพทย์และสุขภาพแล้วก็เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจซึ่งจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากรัฐบาลที่แล้วนะครับและในทางปฏิบัติก็เราก็อยู่ในกรอบที่มาโดยตลอดอันนี้ยังมีคนพูดว่าสูบกันทั่วไปสูบในร้านค้าจริงสูบไม่ได้สูบที่สาธารณะก็สูบไม่ได้นะครับใช้เพื่อการสาธารณะก็ใช้ไม่ได้ทุกอย่างจะต้องมีการควบคุมซึ่งทุกวันนี้ก็มีการควบคุมอยู่ตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขที่เป็นปัจจุบันแต่ทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงนี้สิครับคุณอนุทินเนี่ยเคยเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขเมื่อรัฐบาลที่แล้วแล้วเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการผลักดันให้กัญชาหลุดจากบัญชียาเสพติดแต่พอมาเป็นรัฐบาลชุดนี้ณเวลานี้รัฐมนตรีสาธารณสุขชื่อสมศักดิ์เทพสุทินซึ่งหลายๆคนก็ประจักษ์ในผลงานนะครับว่าแกมีผลงานเด่นๆอะไรบ้างคนก็เลยถามคุณอนุทินครับว่าอ้าวแล้วกับรัฐมนตรีสมศักดิ์ได้พูดคุยกันยังมีอะไรที่ขัดแย้งกันไหมเพราะว่าดูแล้วเหมือนคุณสมศักดิ์จะยังมีความเห็นไม่ตรงกันนะคุณอนุทินนี่คงจะแบบขอสักดอกอ่ะแกก็เลยบอกก็เดี๋ยวต้องไปถามคุณสมศักดิ์ดูเพราะตอนที่แล้วคุณสมศักดิ์เป็นรัฐมนตรียุติธรรมต้องไปถามสิว่าแล้วทำไมร่วมมือกันเอากัญชาออกจากยาเสพติดในฐานะคณะรัฐมนตรีเดียวกันล่ะเอาไปฟังดูครับได้กราบเรียนท่านไปว่ามันมีขั้นตอนสมมติว่าเราจะเปลี่ยนให้กัญชาไปเป็นยาเสพติดหรือถอดจากยาเสพติดเนี่ยมันต้องผ่านคณะกรรมการควบคุมยาเสพติดขั้นแรกก่อนแล้วก็ไปผ่านคณะกรรมการยาเสพติดแห่งชาติขั้นที่2ซึ่งผมก็กราบเรียนท่านไปว่าเราก็ต้องมีข้อมูลใหม่ด้วยนะเพราะว่าตอนที่เรา
ปลดกัญชาออกจากยาเสพติดเนี่ยท่านสมศักดิ์กับผมก็นั่งอยู่ในกรรมการชุดนั้นด้วยตอนนั้นเนี่ยมีอาจารย์วิษณุเครืองามเป็นประธานนะครับ แล้วเราก็มีการพูดคุยกัน แล้วมติของที่ประชุมคณะกรรมการยาเสพติดในตอนปลดกัญชาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 นะครับมันก็ออกมาเป็นเอกฉันท์มันไม่ได้เป็นการมติเสียงข้างมากเสียงข้างน้อย เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็กล่าวเรียนท่านสมศักดิ์ว่าเดี๋ยวเราก็คงต้องไปลื้อรายงานการประชุมมาแล้วก็มาดูว่าทำไมณวันนั้นตัวท่านเองตัวผมแล้วก็กรรมการอีกหลายท่านได้ตัดสินใจที่จะถอดกัญชาออกจากยาเสพติดอันนั้นพาดหัวผมก็อ่านข่าวนั้นอยู่เมื่อกี้มีคนส่งเข้ามาแล้ว แต่ในเนื้อข่าวไม่ใช่ท่านบอกว่าได้คุยกับอนุทินแล้วมีหลายเรื่องก็เห็นตรงกันมีหลายเรื่องก็ยังเห็นไม่ตรงกันอยู่ ไม่ได้หมายความว่าขัดแย้งกันใช่ไหมท่านเข้ามาเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขเพิ่งสัปดาห์เดียวเองใช่ไหมครับเรื่องกัญชาผมทำมา4 ปีนะในสมัยรัฐบาลที่แล้ว ผมยังมั่นใจว่าณวินาทีนี้ผมน่าจะมีข้อมูลที่ผมจะต้องนำเรียนให้ท่านสมศักดิ์เพื่อไปประกอบการพิจารณาซึ่งต้องเป็นข้อมูลที่ดีที่เป็นประโยชน์ไม่ได้ทำอะไรเพื่อคิดฉีกหรือว่าเพื่อให้ว่าโอ้มานโยบายพรรคภูมิใจไทยนี่ใครจะมายุ่งเกี่ยวไม่ได้เลยไม่ใช่ไอ้นี่เห็นพ้องต้องกันอย่างนึงก็คือเราก็ต้องดูประโยชน์ส่วนรวมนะ ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวจะไปถามคุณสมศักดิ์ว่าแล้วเมื่อปี 65 คุณเป็นหนึ่งในคณะรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรียุติธรรมทำไมคุณถึงร่วมยกมือให้ถอดออกจากบัญชียาเสพติดแล้ววันนี้คุณจะเอากลับเข้าไปจะทำอย่างไร แต่ว่าคุณอนุทินยืนยันว่าจะไม่มีผลกระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาล แล้วก็จะไม่ขัดแย้งกันเองด้วยภายในพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ